บางทีความสุขอาจไม่ใช่ที่ปลายทางเสมอไปอาจเป็นแค่การได้ชมวิวระหว่างทางเพื่อฮีลใจแค่ได้หยุดพักหายใจไม่ต้องรีบร้อนไปไหนให้ทุกก้าวที่เดินไปเป็นความทรงจำที่สวยงามตลอดไปรอยเท้าบนพื้นทรายบอกเราการเดินทางเรื่องราวมากมายที่ผ่านเข้ามาแล้วก็จางแค่